จากประสบการณ์ชีวิตการทำงานในฐานะนักโบราณคดี นักอียิปต์วิทยาอันยาวนานกว่า 50 ปีอย่างโชคโชนของออมเซตี้ย่อมมีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจเกิดขึ้นในทุกๆช่วงของชีวิตการทำงานแน่นอนค่ะเธอได้เล่าเอาไว้ทั้งจากบันทึกและหนังสือหลายๆเล่มเธอมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณต่างๆมากมายซึ่งก็จริงค่ะโดยเธอแทรกเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแบบสั้นๆเกี่ยวกับวิญญาณอียิปต์โบราณรูปแบบต่างๆไว้ตามซอกบรรทัดในหนังสือของเธอแบบไม่เปิดเผยและไม่ได้เล่าออกมาเป็นเรื่องราวยาวๆที่เป็นเช่นนั้นเธอได้ให้เหตุผลว่าเธอไม่ค่อยประทับใจกับการปรากฏตัวหรือการปฏิสัมพันธ์กับวิญญาณโบราณเก่าแก่เหล่านั้นสักเท่าไหร่นอกจากไม่กี่เคสที่เธอรู้สึกเป็นบวกกับวิญญาณโบราณเหล่านั้นอย่างเช่นเรื่องแรกที่กำลังจะเล่าเป็นผีสาวอียิปต์โบราณที่สุสานแคมเบลโดยเธอเล่าให้ฟังว่าขณะนั้นเธอยังทำงานให้กับดร.เซลิม ฮัสซันซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญนักโบราณคดีนักอียิปต์วิทยาที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งของโลกสถานที่ทำงานของเธอคือบ้านของดร.เซลิมซึ่งอยู่ใกล้กับพีระมิดกิซาวันที่เกิดเหตุนั้นเธอเสร็จงานราวๆเวลา4 ทุ่มครึ่งคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงท้องฟ้าโปร่งแสงดาวถูกแสงจันทร์กลืนเสียจนเกือบหมดเธอมีสุนัขคู่ใจ1 ตัวมักไปไหนมาไหนกับเธอด้วยคืนนี้ก็เช่นกันระหว่างทางเดินกลับบ้านนั้นเธอต้องเดินทางผ่านช่วงระยะทางระหว่างมหาสฟิงค์กับมหาพีระมิดกิซาซึ่งจะมีหลุมขุดค้นขนาดใหญ่เป็นหลุมสุสานของขุนนางอียิปต์โบราณขนาดใหญ่มีชื่อว่าสุสานแคมเบลจากยุคไซต์ที่มีอายุประมาณ664 ถึง 525 ปีก่อนคริสตกาลหรือกว่า 3,000 ปีมาแล้วบ้านของดร.เซลิมอยู่เหนือขึ้นไปด้านบนส่วนหมู่บ้านของเธอจะลงมาด้านล่างของที่ตั้งมหาพีระมิดกิซาเธอพาสุนัขของเธอเดินมาตามทางเพื่อกลับบ้านตามเส้นทางปกติของเธอมีสุนัขคู่ใจเดินนำหน้าจังหวะที่เธอกำลังจะเดินผ่านสุสานแคมเบลนั้นหางตาของเธอเหลือบไปเห็นหญิงสาวผมดำยาวสลวยแต่งตัวด้วยชุดสีขาวของชาวอียิปต์โบราณยืนอยู่ที่ขอบปากหลุมสุสานแคมเบลแต่ด้วยระยะที่เธอมองไปนั้นค่อนข้างไกลจึงมองเห็นรายละเอียดต่างๆไม่ถนัดมากนักเธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอแปลกใจไม่น้อยเลยคือคืนนั้นเป็นคืนที่แสนสงบไม่มีลมแม้แต่น้อยแต่เส้นผมและชุดยาวสีขาวแบบอียิปต์โบราณของเธอคนนั้นกลับปลิวสวัยไปกับสายลมอย่างสวยงามราวกับว่ามีลมแรงกำลังพัดอยู่เลยทีเดียวขณะที่เธอคิดอยู่นั้นสุนัขของเธอก็เห็นผู้หญิงคนนั้นเช่นกันจึงเห่ากันโชคเสียงดังมากกว่าปกติออมเซตี้ได้อธิบายด้วยคำว่าสุนัขของเธอเห่าอย่างคลุ้มคลั่งและวิ่งออกไปหาหญิงสาวปริศนาคนนั้นทันทีออมเซตี้ห้ามสุนัขของเธอไว้ไม่ทันเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังคำสั่งยังคงตั้งท่าเห่าหญิงสาวคนนั้นอย่างคลุ้มคลั่งในระยะประชิดแต่ดูเหมือนหญิงคนนั้นไม่ได้ให้ความสนใจสุนัขของเธอเลยแม้แต่น้อยนั่นยิ่งทำให้มันเกิดอาการคลุ้มคลั่งมากขึ้นทันใดนั้นเองสุนัขของเธอกระโจนเข้าหาหญิงสาวปริศนาคนนั้นอย่างรวดเร็วแต่ก็ได้กระโจนทะลุตัวหญิงสาวคนนั้นไปขณะที่ลมสงบเงียบอยู่นั้นผมของเธอคนนั้นดูเหมือนมีลมพัดอย่างแรงทำให้มีปลอยผมปลิวมาปรกหน้าของเธอจึงปัดมันกลับไปแล้วหันขวับมามองออมเซตี้แล้วหัวเราะด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วค่อนข้างเป็นมิตรแล้วจึงผายมือออกแล้วชี้ไปที่หลุมสุสานแคมเบลขณะนั้นสุนัขของเธอยังเห่ากันโชคไม่ยอมหยุดด้วยเสียงอันดังลั่นไปทั่วบริเวณจนดร.เซลิมได้ยินเข้าและคาดว่าเธออาจถูกทำร้ายหรือถูกปล้นจึงรีบส่งยามรักษาการมาหาเธออย่างรวดเร็วเขาตะโกนถามเธอจากระยะไกลว่ามีอะไรเหรอเธอจึงตะโกนตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรหรอกแค่ผีเองต่อมาภายหลังเธอได้พยายามสอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นว่าผีผู้หญิงที่เธอเห็นนั้นเป็นใครมาจากไหนชาวบ้านตอบเธอว่าใช่เธอผู้นั้นเป็นผีที่พวกเขารู้จักดีเพราะปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆก่อนหน้านี้แต่นี่ก็หลายปีแล้วที่ผีตนนั้นได้เงียบหายไปจนกระทั่งออมเซตี้ได้เจอกับตัวเองเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านไม่ทราบว่าเธอผู้นั้นเป็นใครมาจากไหนและยังเล่าเสริมอีกว่าผีสาวผู้นี้เป็นผู้ที่ไล่ล่าผู้คนให้ตกลงไปในหลุมสุสานแห่งนั้นจนเสียชีวิตมาแล้วหลายรายออมเซตี้ไม่ปักใจเชื่อคำบอกเล่าของชาวบ้านเหล่านั้นเพราะสิ่งที่เธอสามารถสัมผัสได้จากผีสาวตนนั้นเป็นพลังงานที่เป็นมิตรมากไม่มีรังสีของความเศร้าหรืออำมหิตอาฆาตแค้นแต่อย่างใดและไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่เธอ2 คนได้พบกันออมเซตี้ยังคงพบเห็นเธอในสภาพเดิมๆเหตุการณ์แบบเดิมทุกครั้งและทุกครั้งเธอพยายามสื่อสารด้วยการพูดคุยสอบถามเธอผู้นั้นก็ไม่เคยมีทีท่าว่าจะตอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ได้แต่ชี้มือลงไปที่หลุมสุสานแคมเบลแล้วหัวเราะให้เธอแบบเดิมๆทุกครั้งไปออมเซตี้ออกความเห็นส่วนตัวไว้ว่าเป็นไปได้ว่าผู้คนเหล่านั้นพอเห็นเธอผู้นั้นจึงเกิดความกลัวจนไร้สติแล้ววิ่งตกลงไปเสียชีวิตเองเสียมากกว่าเพราะเธอผู้นั้นมีท่าทีเป็นมิตรมากทำได้แค่หัวเราะเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีคนรู้จักของเธอซึ่งเป็นผู้ช่วยนักโบราณคดีอีกคนหนึ่งที่เธอรู้จักเป็นอย่างดีเขาบังเอิญได้เห็นหญิงปริศนาผู้นั้นเข้าณที่จุดเดิมจุดเดียวกับที่เธอเห็นเขาคนนั้นกลัวอย่างมากซ้ำวิญญาณเธอคนนั้นยังตามเขาไปที่บ้านและชอบนั่งบนเก้าอี้ที่วางอยู่ข้างเตียงของเขาด้วยเขากลัวอย่างมากแต่ออมเซตี้ก็ไม่ได้ติดตามข่าวคราวของเขาคนนั้นว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรต่อไปการเจอผีชาวอียิปต์โบราณขนาดแท้เป็นเรื่องปกติของออมเซตี้ที่เกิดขึ้นทุกวันจนเธอไม่ได้รู้สึกกลัวหรือต้องมาเสียเวลากับพวกผีเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเมื่อมาปรากฏตัวให้เธอเห็นพอเธอเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็จะพลันหายตัวไปอย่างรวดเร็วทุกรายไปเธอจึงไม่เคยให้ค่ากับผีและวิญญาณเหล่านี้อีกเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ